ใช่ค่ะก็มี4 คนค่ะในทริปค่ะสนุกมากก็มันเป็นอะไรที่เร่งด่วนมากเลยค่ะคือเหมือนที่จริงอะใหม่มีงานอยู่ค่ะแล้วก็พองานอยู่งานก็แบบแคนไปอะไรเงี้ยก็เลยแบบนัดกันรวมกันไปเที่ยวอะไรเงี้ยโชคดีที่พี่ก็ว่างด้วยค่ะแล้วโชคดีกว่านั้นคือเพื่อนเราว่างแบบหมดทุกคนเลยเราก็เลยแบบไปอย่างเงี้ยค่ะสนุกมากกว่าค่ะเพราะว่าไปก็เอนจอยมากเหมือนเราทำงานหนักกันมามากๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอมีโอกาสได้ไปพักผ่อนก็เลยเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะแล้วใหม่ก็ชอบทะเลอยู่แล้วด้วยก็เลยแบบใหม่อะค่ะหลังไหม้กลับมาค่ะแล้วใหม่ก็เลยโดนแบบคุณแม่โดนทุกคนแบบดุมากเพราะว่ากลับมาคือต้องถ่ายโฆษณาต่อเลยไงหลังไหม้ทั้งแผ่นเลย เราก็เที่ ต ย อ วน นี้ยังไม่กลับมาเป็นปกติเขาเป็นคนที่แบบเวลาไม่ค่อยกลัวค่ะออกแดดคือออกมีค่ะ จริงๆก็คือมีถ่ายไว้ ก็มีค่ะมีถ่ายไว้ยังไม่ได้ลงเลยยังไม่มีโอกาสที่จะได้ลงอะไรเงี้ยค่ะไม่หรอกค่ะหมายว่าทุกคนก็รู้แหละค่ะว่าแบบไปกันอะไรเงี้ยเพราะเราก็ไม่ได้ปิดอะไรการลงรูปไม่มีการตกลงอะไรเลยค่ะสำหรับใหม่นะถ้าพี่เขาจะลงอะไรเขาอาจจะมาบอกใหม่ว่าแบบพี่อาจจะลงอะไรเงี้ยใหม่ค่อนข้างแยกมากเลยค่ะเรื่องแบบเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานอะไรเงี้ยหรือว่าเรื่องกระแสอะไรเงี้ยค่ะคือถ้าอยากจะลงก็จะลงอะไรเงี้ยถ้าแฟนคลับคิดถึงกันมากๆก็ลงให้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ลงค่ะ แต่มาเห็นว่าช่วงหลังก็มีไปทานข้าวกับพี่เต๋อกับพี่ก้าวอะไรอย่างงี้กันมาด้วย ใช่ค่ะก็มีถ้าว่างก็จะไปทานข้าวอะไรเงี้ยอ๋อพี่ก้าวเขาก็จะชอบลงคลิปอาหารอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีเราติดไปด้วยบางทีเอาแค่หน้าตายังสวยอยู่โอเคค่ะ คือแบบหน้ายังโอเค ไม่ถูกแคปแบบหน้าแบบอะไรเงี้ยโอเค ความหวานก็คือหวานกันมากขึ้นกว่าเดิม ก็เรื่อยๆนะคะก็ปกติอะไรเงี้ย ยังไม่เรียกแฟน ไปเรื่อยๆก่อน สำหรับใหม่ก็รู้สึกว่าคือตอนนี้มันก็ดีไปขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วถ้ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมันก็คงจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆถ้าว่ามันจะแบบไปในทิศทางไหนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็ค่อนข้างแบบก็ไม่ได้ปิดอะไรอยู่แล้วพี่เต๋อก็ยังเป็นพี่เต๋ออยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะคือเขาเป็นแบบเขาดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรขอบคุณค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ